เครื่องก็จะลงแล้วแค่สนามบินรับสนามบินรับแล้วไม่เป็นไรก็บินเยอะท่านผู้โดยสารทางสนามบินได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองแล้วค่ะเวลาในขณะนี้11 นาฬิกา 55 นาทีเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนั่งประจำที่และปฏิบัติที่นั่งจนกว่าสัญญาณจะมาถึงสำหรับก่อนลงจากเครื่องตรวจสอบเอกสารและสิ่งของท่านด้วยความใช้ความระมัดระวังขณะที่จะคอมเรือศีรษะขณะนี้ผู้โดยสารสามารถเปิดเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วค่ะถ้าสามารถรับกระเป๋าและสัมภาระได้ที่สายพานหมายเลข 4 ทางการเปลี่ยนแปลงผู้โดยสารสามารถตรวจสอบได้จากจอแสดงหมายเลขสายพานค่ะสายการบินของแอนกับการบินเดินทางทุกคนเที่ยวบินนี้ขอเพื่อให้วางใจเดินทางกับเราและหากข้อมีชุกประการใดเรายินดีรับฟังความคิดเห็นของท่านเสมอเดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหาน้องแอนที่1318และช่องทางไลน์แอปน้องแอนหรือที่เว็บไซต์น้องแอน.comน้องแอนสายการบินของคนไทยทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะนักวิทยาศาสตร์ต้องใจเย็นๆค่อยๆขูดค่อยๆแซะกูแบบนี้เดี๋ยวว่าจะฝึกไม่โคนต้องฝึกแรงๆอ่ะนี่แต่ว่าไม่มีใครช่วยต้องใจเย็นนักวิทยาศาสตร์ต้องใจเย็นเขาไม่ได้มาทำเนี่ยก็พักเขาไม่ได้ทำวันเดียวให้เสร็จนักวิทยาศาสตร์เขาทำเป็นเดือนนุ่นชูนิ้วโป้สู้ๆเดี๋ยวมันตัดมือตัวเองตายก็ซาบ่อยหมดเลยเสียดายทำตั้งนานใช่ไหมว่าลำใหญ่การลำไม่ใหญ่เลยจะต่อรูปอะไรลูกต่อรูปเฮลิคอปเตอร์ทำได้หรือเปล่ามีแบบไหมหาบอลไหนเขาบอกว่าถูกต้องเติมพลังด้วยอะไรอุปกรณ์ใบแกะไอ้หน่อยระวังเจ็บไหมลูกเจ็บไหมครับระวังลูกเดี๋ยวย่าเป่าให้ลูกเดี๋ยวย่าเป่าให้จับ2 มือสิลูกจับ2 มือจับอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหลุดยืนที่คนไม่หนีลองเล่นตรงนี้โอเคไปครับ
ฝันอกสิฝันอก ไม่โหลดอ่ะ ยังไม่นอนครับพูดสิเดี๋ยวสักครู่หนูก็นอนครับพูดสิวันนี้ไปเที่ยวไหนอาทิตย์พูดสิสนุกไหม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 ครับแค่นี้เลยไม่พูดเลยยังไม่พูดแต่พูดจะสมพริกไปยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวไม่พูดเลยเหรอพอแล้วนะ40ละเยอะไม่ได้เหรอทำไมนอนพักแรงกินน้ำแล้วนอนพักแรงเหรอเย็นสบายเหรอชวนพี่โมเกนมาเล่นไหมบอกพี่โมเกนแล้วพี่โมเกนชวนพี่โมเกนมาเล่นเลยบอกเลยเดี๋ยวเราก็มานั่งกินอร่อยไหม โปรดทราบรหัสสุดท้ายของสายการบินภาคแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 302 ห้องลมปกติไม่ทำงานให้ปรับท่อลมสีแดงนี้ Blow into the mouthpieces if the inflation cores are not working. หลอดไฟนี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่ออยู่ในน้ In the nighttime, pull the strap to activate the light bulb. This light bulb will be activated when immersed in water. ำเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศภายในเครื่องบินหน้ากากออกซิเจนจะลดลงมาอัตโนมัติ Should emergency oxygen be required during the flight, oxygen maskเป็นไฟลูกเป็นไฟสวยไหมเฮ้ยลูกใช่สนุกไหมพูดสิสนุกไหมบอกพี่เลยสนุกไหมบอกพี่โมเกนเลยบอกพี่โมเกนเลยสนุกครับถึงคุณแล้วครับบอกสิถึงคุณแล้วครับขึ้นกันทำคือสวยที่ลูกสวยไหมสวยที่นี่ปลากินมานานไหมถึงแล้วประมาณถึงแล้วรอลงเดี๋ยวแป๊บนึงจะเปิดไฟแล้วจะเปิดไฟจะเปิดไฟแล้ว Esto lo analizan por ว่าขอตั้งแต่แรก